พัทธวติยะพัทธวติยะเสียงเรียกที่ดังซ้ำๆดังอยู่หน้าเรือนใหญ่นั้นทำให้พัทธวติยะเศรษฐีที่กำลังป้อนอาหารให้นกเขาตัวโปรดอยู่ต้องหยุดมือแล้วตะโกนถามจันทาทาสหญิงวัย40ที่ทำการอยู่ใกล้ๆว่าจันทาจะไปดูที่ว่าใครน่ะมาตะโกนโวกเวกในยามเย็นเช่นนี้น่ะท่าทางคงจะมีเรื่องร้อนใจมาอีกเป็นแน่แท้เจ้าข้านายท่านทาสหญิงรับคำแล้วรีบออกจากหลังเรือนอ้อมไปอีกทางเพื่อตรงไปยังหน้าเรือนใหญ่แล้วหลังจากนั้นไม่นานนางก็นำชายชราผู้หนึ่งตรงเข้ามาทางเดิมและเมื่อพัทธวติยะเศรษฐีเห็นเข้าเขาก็อุทานออกมาโอ้ท่านลุงราเมศนี่ท่านเองหรอกหรือท่านสบายดีอยู่หรือแล้วมีกิจอันใดถึงมาหาข้าในยามเย็นอย่างนี้อ๋อแล้วราณีลูกสาวของท่านล่ะแล้วก็อมิตาภรรยาของท่านน่ะสบายดีอยู่หรือพัทธวติยะถามอย่างคุ้นเคยและเป็นห่วงเป็นใยพวกเขาก็สบายดีพัทธะเอ้ยราเมศเรียกเขาสั้นๆอย่างคุ้นเคยว่าพัทธะพอที่ข้าแวะมาหาท่านน่ะก็เรื่องร้านนี้นั่นแหละก็คือว่าหลังจากข้าน่ะนำสินค้าจากตำบลเล็กๆที่ข้าอยู่เข้ามาขายในเมืองของท่านเป็นที่เรียบร้อยพอเมื่อไม่กี่อึดใจก่อนหน้านี้น่ะเสร็จแล้วข้าก็บึงมาหาท่านเลยก็เพื่อที่จะมาคุยมาขอความอนุเคราะห์จากท่านเรื่องของราณีนี่ข้าก็ให้ของเกวียนของลูกน้องข้าน่ะรอข้าอยู่ที่ประตูเมืองก็ตรงที่เดิมที่เราเคยเจอกันเมื่อ15 ปีมาแล้วท่านคงจะจำได้นะราเมศบอกและตบท้ายด้วยคำถามอ๋อจำได้สิท่านลุงราเมศถ้าจำได้แน่นอนแต่ก็บุญคุณที่ท่านเคยช่วยข้าไว้น่ะจากโจรป่าดักปล้นข้าก็ไม่เคยลืมเลือนเลยและจำไม่ลืมตราบชั่วชีวิตของข้าแต่ว่าปกติน่ะท่านก็แวะมาหาข้าทุกๆ3 เดือนอยู่แล้วนี่ครั้งนี้ทำไมท่านมาก่อนกำหนดล่ะพัทธะถามพรางเดินนำราเมศไปที่โต๊ะอาหารอันหรูหราภายในห้องครัวของเขามันเป็นครัวที่กว้างขวางและโอโถและมีกรงนกเขาแขวนอยู่รอบๆหลายกรงกรงนกนั้น4 กรงทำด้วยกระดูกสัตว์นำเอามาเหลาและแกะลวดลายอย่างสวยงามยังมีทาสหญิงอีก2-3 คนคอยยืนดูแลรับใช้อยู่แต่ละนางล้วนอยู่ในวัยกำดัดกำลังเจริญวัยอายุราวๆ15-16 ปีนี่ท่านลุงท่านยังไม่ได้ตอบคำถามข้าเลยท่านลุงว่าครั้งนี้น่ะทำไมท่านมาก่อนกำหนดหรือว่ามีเรื่องร้ายแรงอะไรท่านก็บอกข้ามาได้เลยนะข้าพัทธะคนนี้พร้อมเสมอที่จะช่วยเหลือท่านพัทธะหรือพัทธวติยะเศรษฐีพูดขึ้นกับราเมศอ๋อไม่มีดอกท่านเรื่องร้ายๆน่ะมีแต่เพียงประการเดียวที่ข้ามาหาก็คือเรื่องของราณีอย่างที่บอกเมื่อตอนต้นนั่นแหละเรื่องของราณีหรือพัทธะทวนคำทำไมราณีเป็นอะไรไปหรือก็ไม่ได้เป็นอะไรก็คืออย่างนี้พัทธะคือปีนี้น่ะราณีก็อายุครบ15 ปีแล้วการเรียนของนางที่บ้านก็เจนจบครบทุกวิชาไม่มีครูบาอาจารย์ที่ไหนจะสอนนางอีกแล้วข้าน่ะก็เลยอยากรบกวนท่านน่ะคือข้าจะเอาราณีลูกที่ข้ารักที่สุดมาฝากไว้กับท่านเพื่อที่จะได้เล่าเรียนวิชาใหม่ๆในเมืองใหญ่เช่นปัทวดีเมืองนี้ยังไงล่ะท่านมีความเห็นว่าอย่างไรบ้างล่ะท่านสะดวกใจหรือเปล่าราเมศถามอย่างเกรงใจพัทธะลุกขึ้นยืนจากเก้าอี้ที่เขาเพิ่งนั่งลงพลางสายหน้าอย่างยินดีปรีดาเขาเอื้อมมือไปจับ2 มือของราเมศพลางจ้องตาแล้วก็พูดว่าท่านลุงนี่นับว่าเป็นข่าวอันเป็นมงคลดีล่ะ
สามาลูกสาวของข้าน่ะจะได้มีน้องสาวในเพื่อนเล่นสักทีจันทาจะไปเรียกสามาพบข้าหน่อยให้มาตอนนี้เลยนะและนั่นก็เป็นบทสนทนาที่ผ่านมาแล้วได้เกือบ1 ปีตอนนี้ราณีก็เริ่มโตขึ้นและได้มาอาศัยอยู่กับภัททวัติยเศรษฐีซึ่งมีลูกสาวเพียงคนเดียวคือสามามีอายุ16 ปีแก่กว่าราณี1 ปีเธอมีความสุขและดีใจมากที่มีราณีมาเป็นน้องสาวและเป็นเพื่อนเล่นเพื่อนคุยและเพื่อนเรียนหนังสือด้วยกันกับเธอสามาเป็นเด็กฉลาดเรียนหนังสือเก่งความจำเป็นเลิศและจิตใจของสาวน้อยผู้นี้นั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตาต่อทุกสรรพสิ่งทุกๆเช้าหลังจากได้ปรนนิบัติมารดาและบิดาของเธอแล้วสามาก็จะเดินนำหน้าราณีไปเรียนหนังสือที่สำนักของครูสวามิตรอันเป็นสำนักเรื่องชื่อของเมืองภัททวดีแม้แต่เจ้าชายจากต่างเมืองบางเมืองก็ยังมาเรียนมาศึกษาสัพพวิชาจากสำนักของครูสวามิตรผู้ปราดเปรื่องและครูผู้สอนคนอื่นๆก็ล้วนเก่งกาจเฉพาะวิชานั้นๆกันทุกคนและบรรยากาศการเรียนนั่นเล่าก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานและตื่นเต้นทุกวันไม่น่าเบื่อหน่ายเลยดังนั้นจึงทำให้บรรดาศิษย์ของสำนักแห่งนี้ต่างก็เต็มใจอยากที่จะมาเรียนกันแทบไม่อยากจะหยุดไปไหนเลยแม้แต่วันเดียวและตอนนี้ราณีสาวน้อยจากบ้านป่าเล็กๆก็ได้เล่าเรียนที่นี่พร้อมกับสามาผู้เปรียบเสมือนพี่สาวผู้ใจดีเธอได้เล่าเรียนผ่านไปแล้ว1 ปี2 ปีและปีนี้เป็นปีที่3ทั้งคู่เริ่มโตเป็นสาวสะพรั่งงามพร้อมทั้งกายและใจและเริ่มเป็นที่หมายปองของหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ในเมืองภัททวดีแห่งนี้ด้วยเป็นถึงลูกสาวเศรษฐีใหญ่แห่งเมืองผู้มีนามว่าภัททวัติยะผู้มีจิตใจดีนั่นเองวันนี้เมื่อสามาได้เดินกลับบ้านพร้อมด้วยราณีเธอได้เห็นนักบวชผู้หนึ่งดูกิริยาอาการน่าเลื่อมใสและน่าสนใจสามาเป็นคนใฝ่รู้ใฝ่เรียนเธอได้ตรงเข้าไปหาและทักทายนักบวชผู้นั้นผู้ซึ่งโกนศีรษะโล้นและนุ่งห่มผ้าอันมีสีออกสีเหลืองเก่าคล้ำคร่าแต่ดูสะอาดและเรียบร้อยในมือของนักบวชนั้นกำช่อดอกไม้ซึ่งคงได้รับการถวายจากใครคนใดคนหนึ่งในละแวกนี้เป็นแน่เธอได้ทักทายขึ้นว่าสาธุพันเตท่านผู้เจริญท่านเป็นนักบวชเราได้หรือและกำลังจะไปที่ใดข้าเห็นท่านมีกิริยาจริยาวัดเป็นที่เรียบร้อยดูสงบและสำรวมถึงได้เข้ามาทักทายท่านขอท่านอย่าได้กล่าวโทษต่อพวกเราเลยสามากล่าวอย่างคนที่ได้รับการอบรมมาเป็นอย่างดีส่วนราณีได้ยืนพนมมือและรับฟังอยู่ด้านหลังอย่างเงียบๆขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดต่อท่านขอความเมตตาจงบังเกิดต่อเธอแม่สาวน้อยนักบวชผู้นั้นได้กล่าวขึ้นอย่างสำรวมเรามีชื่ออันเป็นนามสมมุติขึ้นในโลกนี้ว่าอนิรุตและเราเป็นสาวกแห่งองค์พระโคดมพระองค์นั้นและอาจารย์ของเราผู้ซึ่งเป็นศิษย์แห่งพระโคดมองค์นั้นมีชื่อว่าขยากัสสปะพระอนิรุตได้กล่าวขึ้นกับนางทั้งสองโอ้ที่แท้ท่านก็คือสาวกแห่งองค์พระพุทธเจ้าผู้อุบัติขึ้นแล้วในโลกนี้นับเป็นกุศลบุญของเราทั้งสองอย่างยิ่งแล้วและถ้าท่านไม่มีกิจเร่งรีบอันใดในวันรุ่งพรุ่งนี้เราขออาราธนาท่านได้โปรดไปสู่เรือนของเรา
เรือนแห่งภัททวัติยเศรษฐีด้วยเถิดท่านเพื่อรับการถวายภัตตาหารเช้านะเจ้าค่ะสามาได้อาราธนานิมนต์ท่านอนิรุตด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในจริยาวัดและเพราะเคยได้ยินได้ฟังถึงกิตติศัพท์ของพระพุทธองค์จากปากของบิดาของนางเองและทันทีที่ไปถึงเรือนสามาก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พ่อแม่ของนางฟังอย่างตื่นเต้นยินดีท่านเศรษฐียิ้มน้อยๆอย่างเอ็นดูพร้อมกับกล่าวชมว่าได้ทำสิ่งนั้นเป็นกุศลต่อชีวิตแล้วและนางรัตตีมารดาของนางก็กล่าวชมด้วยเช่นกันตระกูลนี้เป็นตระกูลสัมมาทิฏฐินั่นเองรุ่งขึ้นพวกข้าทาสบริวารต่างก็จัดเตรียมสถานที่และอาหารกันอย่างสนุกสนานและมีความสุขเสมือนกับมีงานนักขัตฤกษ์เล็กๆภายในบ้านก็ไม่ปานและเมื่อถึงเวลาท่านอนิรุตก็ได้เดินทางมาอย่างเงียบๆและสำรวมและหลังจากท่านได้ฉันภัตตาหารเช้าเรียบร้อยท่านก็ได้ให้ศีลให้พรและได้หยิบยกข้อธรรมเรื่องความเมตตาขึ้นมาสอนและอบรมทุกๆคนให้เห็นประโยชน์และอานิสงส์ของความเมตตาท้ายสุดแล้วท่านได้กล่าวสิ่งหนึ่งขึ้นว่าท่านเศรษฐีผู้เจริญเราได้เดินทางผ่านมาแล้วหลายเมืองและเมืองที่เราเพิ่งผ่านมานั้นก็คือเมืองเล็กๆที่อยู่ใกล้ๆกับเมืองของท่านนี่ละก็คือเมืองปาวาเมืองนี้ได้เกิดโรคระบาดขึ้นแล้วและผู้คนก็ล้มตายลงเรื่อยๆหลายคนอีกหลายคนก็ได้อพยพย้ายถิ่นกันแล้วนะเราคิดว่าไม่ช้าก็เร็วบางทีเจ้าโรคระบาดนั้นอาจจะผ่านมายังเมืองนี้หรือว่าอาจจะมาไม่ถึงเราก็ไม่อาจจะรู้ได้เราจึงขอเตือนพวกท่านผู้ที่ทรงไว้ซึ่งความดีด้วยความห่วงใยท่านอนิรุตบอกกล่าวแก่เศรษฐีผู้ซึ่งแวดล้อมอยู่ด้วยเหล่าบริวารอีกทั้งนางรัตตีและสามารวมทั้งราณีก็อยู่กันครบทุกคนเราขอให้ท่านและเหล่าบริวารจงระมัดระวังให้จงดีจงตั้งมั่นอยู่ในความไม่ประมาทแล้วพวกท่านก็จะรอดปลอดภัยและอย่าลืมถ้าหากเกิดภัยร้ายได้มาถึงตัวจงอย่าอะไรเสียดายในทรัพย์อันเป็นสิ่งภายนอกเป็นสิ่งนอกกายจงทิ้งทรัพย์ภายนอกทิ้งทรัพย์นอกกายแล้วแสวงหาทรัพย์ในกายเถิดท่านกล่าวให้โอวาทแล้วอำลาจากไปสายลมหนาวได้พัดผ่านมาอีกวาระหนึ่งแล้วและกองเกวียนคาราวานทั้งปวงของท่านเศรษฐีที่ได้เดินทางไปค้าขายณกรุงโกสัมพีนครแห่งแคว้นวังสะก็ได้เดินทางกลับมาแล้วโดยสวัสดิภาพและก็นำความมั่งคั่งมาสู่ท่านเศรษฐีเหมือนเดิมหัวหน้ากองเกวียนชื่อว่านายราคบได้นำบัญชีรายรับรายจ่ายและทรัพย์ที่ได้มาเอามาให้กับเจ้านายคือท่านเศรษฐีโดยสามาเป็นคนตรวจบัญชีและมีราณีคอยช่วยอยู่ใกล้ๆเอาล่ะราคบเรื่องที่เราได้ฝากผ้าไหมชั้นดีจากเมืองอันไกลโพ้นแถบเทือกเขายูนนานไปให้เพื่อนของเราคือโคสกะเศรษฐีเขาได้รับไหมล่ะและเขาว่าอย่างไรบ้างเขาสุขสบายดีอยู่หรือท่านภัททวัติยเศรษฐีได้ถามขึ้นกับราคบคนสนิทที่อยู่ด้วยกันมายาวนานข้าได้นำไปถึงมือท่านโคสกะเศรษฐีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนายท่านแต่ท่านโคสกะก็ดีใจมากท่านได้ฝากความปรารถนาดีแล้วก็ระลึกถึงท่านมาด้วยเช่นกันและพร้อมกันนั้นท่านโคสกะหรือว่าท่านโคศกท่านก็ได้ฝากผ้าชั้นดีจากแคว้นกาสีมาให้ท่าน
แล้วก็ฝากมาให้สามาด้วยรวมทั้งแม่นายรตรีด้วยราคบกล่าวพร้อมสั่งลูกน้องให้ขนหีบห่อบางอย่างเข้ามาโอ้อย่างนั้นดอกหรือพัทธะถามอย่างตื่นเต้นแล้วก็ตื้นตันแล้วเขาได้ฝากคำพูดอะไรมาอีกไหมก็มีอยู่ครับนายท่านโฆษกาหรือว่าท่านโฆษกได้กล่าวว่าถึงแม้ว่าตัวเขากับนายก็คือท่านโฆษกหมายถึงว่าตัวเขากับท่านพัทธวติยะน่ะจะไม่เคยเห็นหน้ากันเลยแต่ว่าตัวของท่านโฆษกก็รู้สึกมีความรักแล้วก็มีความผูกพันเหมือนเคยรู้จักกันมานานแสนนานท่านฝากมาบอกว่าหากมีเรื่องทุกข์ร้อนใจอันใดก็ให้แจ้งให้ท่านได้รับรู้ท่านยินดีช่วยเหลือเต็มกำลังโอ้อย่างนั้นดอกหรือดีจริงๆดีจริงๆถ้าอย่างนั้นนะเดินทางไปโกสัมพีเดือนหน้านี้เจ้าจงนำข่าวจากเราไปถึงเขาด้วยเช่นกันเจ้าจงจำไว้ราคตท่านเศรษฐีกล่าวแล้วจิตใจก็ล่องลอยไปถึงอดีตเมื่อหลายปีก่อนตอนที่ท่านได้ยินชื่อเสียงของภูสกาเศรษฐีจากพวกปองเกวียนคาราวานพวกนั้นเล่าให้ท่านฟังว่าชีวิตของท่านโคสกาเศรษฐีหรือว่าโคศกเศรษฐีนั้นทั้งน่าหดหู่ในวัยเด็กน่าตื่นเต้นในวัยหนุ่มและมีจิตใจเอื้อเฟื้อในปัจฉิมวัยซ้ำเรื่องราวในอดีตชาติของโคศกเศรษฐีผู้นี้ได้ยินมาว่าเคยเกิดเป็นสุนัขที่เจ้านายทรงไปนิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้าให้มารับนิมนต์ร่วมบิณฑบาตทุกวันจนเมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้ารูปนั้นได้หลีกไปจำพรรษาที่อื่นสุนัขน้อยตัวนั้นอะไรรักในพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นจึงได้ตรอมใจและขาดใจตายลงไปและไปเกิดเป็นเทพบุตรและเมื่อหมดบุญแล้วถึงได้มาเกิดเป็นลูกของหญิงงามเมืองแห่งกรุงโกสัมพีและโดนนำไปทิ้งและรอดมาได้หลายครั้งหลายคราท่านเศรษฐีพัทธวติยะได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้จากพ่อค้าวานิชที่รับรู้มาอีกทีจากพราหมณ์ผู้เฒ่าผู้ซึ่งเป็นศิษย์ของพระอริยรูปหนึ่งทำให้ท่านรู้สึกสนใจอยากจะเป็นมิตรกับโคสกาเศรษฐีจึงได้ส่งของกำนันฝากไปให้เรื่อยๆและนับตั้งแต่นั้นทั้งสองก็เป็นเพื่อนกันโดยไม่เคยเห็นหน้าซึ่งกันและกันเลยท่านพ่อเสียงเรียกดังแว่วๆมาทางด้านหลังทำให้เศรษฐีสะดุ้งและหลุดจากภวังค์ที่กำลังครุ่นคิดเรื่องของโคสกะอ้าวสามามีอะไรลูกท่านเศรษฐีถามลูกสาวข้าได้ข่าวไม่ค่อยดีนักท่านพ่อก็คือว่าตอนนี้นะโรคระบาดที่กำลังระบาดอยู่ในเมืองปาวาน่ะได้ติดมาถึงเมืองของเราแล้วมันมาจากพวกคนเดินทางนั่นแหละฮะจะว่าอะไรนะสามาโรคระบาดหรือโอ้ไม่นะไม่จริงทำไมมันมาถึงเมืองเราได้ล่ะแล้วเข้ามาถึงชั้นในของเมืองหรือยังล่ะลูกก็ยังอยู่ท่านพ่อแต่ข้าคิดว่าไม่เกิน7 วันโรคร้ายต้องลุกลามเข้ามาแน่ๆข้ากลัวจังเลยท่านพ่อสามาสาวน้อยกล่าวกับท่านเศรษฐีผู้เป็นบิดาอย่างตื่นกลัวเจ้าไม่ต้องกลัวหรอกสามาพวกเราน่าจะหาทางป้องกันมันไปเถอะเราไปปรึกษาเรื่องนี้กันกับคนของเราทั้งหมดแล้วทั้งคู่ต่างก็เร่งออกจากเรือนตรงไปยังลานบ้านและเรียกประชุมบริวารทันทีและการระบาดของโรคร้ายก็ได้แผ่เข้ามาถึงในเมืองใหญ่จนได้แม้ทุกคนจะพยายามหาวิธีป้องกันอย่างไรก็ไม่อาจหลีกหนีจากชะตากรรมนี้ได้โอ้ช่างน่าสะพรึงกลัวยิ่งนักผู้คนลูกเล็กเด็กแดง
เริ่มทยอยกันเจ็บป่วยและค่อยๆล้มตายลงไปทีละคนทีละคนแรกๆก็เริ่มจากสัตว์เล็กสัตว์น้อยก่อนไม่ว่าจะเป็นแมลงต่างๆต่อมาก็พวกหนูพวกกระต่ายแมวหมาแพะโคกระบือจนลามมาถึงคนในที่สุดภาพของเด็กน้อยที่น่าสงสารต้องล้มตายลงจากโรคระบาดนี้เขาได้จากอ้อมอกผู้เป็นพ่อแม่ไปแล้วอย่างไม่มีวันหวนคืนและสุดท้ายแล้วแม้แต่พ่อแม่ก็กำลังจะเดินทางตามเข้าไปท่านพี่สามาข้ากลัวเหลือเกินราณีกล่าวกับสามาในตอนสายๆของวันหนึ่งบนถนนที่ทั้งคู่กำลังเดินไปยังสำนักของท่านอาจารย์สวามิตรเพื่อที่จะเรียนหนังสือเหมือนเดิมข้าก็กลัวราณีข้าก็กลัวแต่เราจะทำยังไงดีล่ะเราต้องอยู่ในเมืองนี้แต่เราก็มองไม่เห็นมันว่ามันจะมาหาเราเมื่อไรเอาเถอะเราไปเรียนถามวิธีกับท่านอาจารย์สวามิตรกันเถอะเพื่อท่านจะชี้แนะเราได้และเมื่อทั้งสองได้ก้าวผ่านประตูสำนักเข้าไปได้แค่ไม่กี่ก้าวก็ต้องหยุดลงด้วยเสียงร้องห้ามที่คุ้นเคยดังออกมาจากด้านในของสำนักเรียนทั้งสองหยุดก่อนหยุดอยู่ตรงนั้นก่อนเถอะสามาและก็ราณีมันเป็นเสียงอันแหบเครือของครูสวามิตรผู้เท่านั้นเองอ้าวนมัสเตท่านครูมีอะไรหรือท่านครูผู้ทรงคุณของเราสามาถามอย่างงงๆตั้งแต่วันนี้พวกเจ้าทั้งสองไม่ต้องเหยียบย่างมาที่นี่อีกแล้วนะอย่าเพิ่งซักถามเรากำลังจะบอกพวกเจ้าอยู่นี่แหละว่าเราและบรรดาอาจารย์ของเจ้าและเพื่อนๆของเจ้าบางคนตอนนี้ได้ติดโรคระบาดโรคร้ายนั่นเสียแล้วสามาเอ้ยและตอนนี้ข้าก็คงจะอยู่ได้อีกไม่เกิน7 ราตรีเจ้าจงฟังเราให้ดีสามาเจ้าจงไปบอกพ่อแม่ของเจ้าและก็บริวารจงรีบอพยพออกไปจากเมืองนี้ให้เร็วที่สุดอย่าช้าและอย่าห่วงอะไรจงไปเอาชีวิตรอดเถอะสิทธิรักของเราท่านสวามิตรกล่าวออกมาจากด้านในมองเห็นท่านโบกมืออยู่ไหวๆและถ้ามองจ้องให้ดีก็จะเห็นน้ำตาของท่านครูเท่าไหลพรากออกมาเป็นทางโอ้ท่านครูไม่นะไม่นะทั้งสองดารุณีอุทานออกมาอย่างตกใจและเสียใจนี่ท่านครูกับเพื่อนๆบตินโรคนี้ด้วยหรือโอ้สวรรค์ท่านไปอยู่เสียที่ไหนเนาะสวรรค์ทำไมถึงได้ทอดทิ้งพวกเราได้ทำไมถึงไม่ช่วยเหลือท่านครูราณีร้องคร่ำครวญออกมาท่านสวามิตรเอ่ยออกมาอย่างลำบากว่าเจ้าอย่าคร่ำครวญปริเวทนาเลยทุกอย่างเป็นกฎจากธรรมชาติถ้าพวกเจ้ามีความรักต่อเราก็จงรีบไปจากเมืองนี้เพื่อที่จะได้สืบทอดความรู้จากเราต่อไปและต่อไปจงไปเถิดสิทธิรักของข้ากล่าวจบท่านอาจารย์สวามิตรได้ปิดประตูชั้นในทันทีทั้งสองร้องไห้โฮออกมาอย่างสุดเศร้าและรีบวิ่งออกมาผ่านถนนและบ้านเรือนที่เริ่มเงียบเหงาตรงไปยังเรือนและเรื่องราวทั้งหมดก็ได้ถ่ายทอดไปสู่บิดาและมารดาทันทีการอพยพของท่านภัททวัติยเศรษฐีผู้น่าสงสารได้เริ่มขึ้นแล้วในรุ่งสางของอีกวันและก่อนหน้านั้น
ท่านได้ให้คนไปเป่าประกาศให้ชาวเมืองได้ทราบโดยทั่วกันให้ได้รับรู้และเตรียมตัว แล้วก็ให้ต่างคนต่างไปอย่าได้หนีไปเป็นคณะใหญ่เพราะจะพากันปิดโรคร้ายเสียสิ้นนับว่าท่านเศรษฐีผู้นี้ยังมีจิตใจที่ดีงามนึกถึงผู้อื่นอยู่เสมอแม้ยามจะจากไปในตอนค่ำก่อนการเดินทางท่านเศรษฐีได้เรียกบริวารเข้ามาพบทุกคนและปลดปล่อยให้เป็นอิสระต่อกันพร้อมทั้งมอบทรัพย์พอสมควรให้กับทุกคนเพื่อว่าถ้ามีใครรอดชีวิตก็จะได้ตั้งตัวได้แม้แต่ราคบคนสนิทนั่นก็สั่งให้หนีไปไม่ต้องเป็นห่วงท่านด้วยราคบนั้นมีลูกเล็กๆถึง3 คนโอ้นายท่านแน่ใจหรือว่าจะไปกันโดยลำพังได้นะข้าแน่ใจราคบเจ้าอย่าเป็นห่วงเลยเรา4 คนนั้นมีข้าและเมียแล้วก็สามากับราณีมั่นใจว่าเราเอาตัวรอดได้แล้วนายท่านจะไปที่โกสัมพีจริงๆนะหรือใช่แล้วราคบเราจะไปโกสัมพีเราต้องไปพึ่งพาเพื่อนของเราก็คือโกสกาเศรษฐีเพื่อนผู้ไม่เคยเห็นหน้าครั้งนี้แหละที่เราจะได้เจอกันสักทีจะได้เห็นหน้ากันสักทีท่านเศรษฐีกล่าวอย่างพยายามข่มใจให้ความทุกข์ภายในนั้นซ่อนอยู่อย่างเงียบๆถ้าอย่างนั้นข้าก็ขออวยพรให้ท่านโชคดีนะนายท่านแต่อย่างไรก็ตามข้าได้เตรียมคนไว้1 คนไว้คอยรับใช้ท่านนะเขาจะช่วยท่านได้มากเลยก็คือวิชยะซึ่งท่านก็คงคุ้นเคยวิชยะเป็นผู้ช่วยของข้าเองวิชยะเอ้ยอย่าจงเข้ามาหาท่านเศรษฐีสิราคุปร้องเรียกวิชยะพรางอธิบายอีกว่าวิชยะน่ะมีบ้านเดิมอยู่ชานเมืองโกสัมพีก็ต้องไปทางเดียวกับท่านอยู่แล้วพ่อแม่ของเขาอยู่ที่นั่นท่านเรียกใช้เขาได้ตลอดเวลาเอาล่ะข้าเองก็ขอลาท่านตรงนี้เลยและถ้าไม่ตายเราคงจะได้พบกันใหม่นะท่านราคบกล่าวและเดินจากไปและเขาก็ไม่รู้เลยว่าครั้งนี้ได้เป็นครั้งสุดท้ายที่เขาได้เจอท่านเศรษฐีผู้ใจบุญนี้และครอบครัวโอ้โรคระบาดช่างทำให้ทุกอย่างในเมืองนี้สูญสิ้นพลัดพรากไปเสียทั้งสิ้นและการอำลาจากเมืองที่เคยอยู่ปูที่เคยนอนก็ได้ผ่านไปได้5 ราตรีแล้วตอนนี้ทั้งหมดได้มาพักแรมอยู่ข้างทางหลวงอันแสนเปลี่ยวมันเป็นทางเกวียนแคบๆที่พวกพ่อค้าวานิชคนเดินทางต่างก็สัญจรอยู่เสมอในยามปกติแต่ยามนี้มันช่างเงียบเหงาและวังเวงในหัวใจเหลือเกินตอนนี้พัทธเศรษฐีและนางราตรีผู้เป็นภรรยาได้มีสภาพอิดโรยอ่อนล้าเนื่องจากตรากตรำจากการเดินทางเพราะว่าทั้งคู่นั้นไม่เคยประสบกับความลำบากแบบนี้มาก่อนเลยส่วนสามากับราณีนั้นยังแข็งแรงดีด้วยทั้งคู่ยังอยู่ในวัยสาวด้านวิชยะผู้มีวัย20 ต้นๆนั้นก็ยังไม่เป็นอะไรและยังแข็งแรงดีอยู่และไม่ไกลจากที่พักแห่งนี้แค่ระยะราว10 วาก็มีลำน้ำสายหนึ่งไหลเชี่ยวกรากขนานไปกับถนนเส้นนี้วิชยะบอกว่าพรุ่งนี้จะต้องเดินตัดข้ามลำน้ำแห่งนี้เพราะว่าสายน้ำได้อ้อมโค้งตัดผ่านหน้าถนนจึงจำเป็นต้องลุยข้ามลงไปและตอนนี้ก็เป็นหน้าน้ำหลากเนื่องจากเป็นฤดูฝนทำความหนักใจให้กับวิชยะและก็ท่านเศรษฐียิ่งนักนายท่านอย่ากังวลให้มากบางทีในรุ่งสางนี้น้ำในลำน้ำนี้อาจจะลดลงก็ได้ท
ถ้าไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มที่เหนือน้ำวิชยะปลอบใจท่านเศรษฐีแล้วทุกคนต่างก็พากันหลับไหลด้วยความเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันโอ้อนิจจาเคราะห์ช่างซ้ำกรรมช่างซัดจริงๆและในราตรีการนั้นยามดึกสายน้ำอันเชี่ยวกรากก็ได้โหมกระหน่ำล้นขึ้นท่วมบนบกที่คนทั้งหมดได้นอนพักแรมกันอยู่สายน้ำได้เพิ่มระดับขึ้นอย่างรวดเร็วจนเกินกว่าที่ทุกคนจะตั้งตัวได้โอ้อะไรกันนี่วิชยะเจ้าอยู่ที่ไหนเสียงของท่านเศรษฐีร้องเรียกคนนำทางนายอยู่นี่นายท่านถ้าคิดว่าทางต้นน้ำน่ะคงจะเกิดฝนใหญ่พายุใหญ่เป็นแน่แท้น้ำเลยท่วมอย่างรวดเร็วพวกเรารีบออกจากตรงนี้เร็วที่สุดไปเถอะตามข้ามาทั้งหมดรีบลุยน้ำที่ตอนนี้เริ่มท่วมขึ้นจนถึงหัวเข่าแล้วและจำเป็นต้องทิ้งเกวียนและวัว1 ตัวที่ใช้บรรทุกสัมภาระเอาไว้ที่ตรงนั้นเพราะว่าไม่สามารถนำฝ่ากระแสน้ำที่เริ่มโหมเข้ามาทุกทิศทุกทางเร็วเข้านายท่านเสียงวิชยะเรื่องราวซึ่งด้านหลังของเขามีสามาและราณีตามมาติดๆหนักจากนั้นก็มีรตรีและท่านเศรษฐีรังท้ายในท่ามกลางความมืดมิดในยามดึกนั้นคนทั้งหมดต่างก็วิ่งบ้างเดินบ้างฝ่าสายน้ำยังไม่มีจุดหมายไปข้างหน้าและทันใดนั่นเองวิชยะก็รู้ตัวว่าก็ได้นำทางพลาดซะแล้วเมื่อกับพาทั้งหมดลงไปที่แม่น้ำที่ตัดโค้งขวางหน้าอยู่แย่แล้วทุกคนแย่แล้วถอยกลับแล้ววกไปทางซ้ายเร็วเขาตะโกนแต่ทันใดนั่นเองคลื่นลูกหนึ่งก็ซัดเข้าที่ร่างของราตรีจนนางล้มลงในน้ำที่บัดนี้ระดับน้ำได้ขึ้นมาถึงระดับเอวแล้วราณีที่อยู่ใกล้ที่สุดได้โผล่ตัวเข้าไปคว้านางขึ้นมาอย่างทุลักทุเลทั้งคู่ประคองกันเดินฝ่าสายน้ำที่แรงขึ้นตามหลังสามาที่เห็นอยู่ลางๆเบื้องหน้าสามาหันหน้ามาเพื่อที่จะพูดอะไรบางอย่างกับบารดาและราณีและทันใดนั่นเองคลื่นใหญ่ลูกหนึ่งจากด้านหลังก็ได้โถมเข้าสันร่างของราณีและราตรีกระเด็นจมหายวูบไปในสายน้ำตรงหน้าอย่างบ้าคลั่งทันทีแม่สามาตะโกนสุดเสียงราณีเธอตะโกนและท่านพัทธะกับวิชยะก็หันมาอย่างตกใจและทำอะไรไม่ถูกทั้งหมดเริ่มคำหาคนหายอย่างเดาสุ่มและราตรีก็โผล่พรวดขึ้นมาในที่ที่ไม่ห่างมากนักสามารีบว่ายน้ำโผล่เข้าไปหาทันทีและรีบพยุงร่างของมารดาตรงเข้าไปหาวิชยะและบิดาเร็วเข้าท่านพ่อท่านจงรีบตรงไปที่ที่มีต้นไม้เบื้องหน้าแล้วรีบปีนขึ้นไปบนคาคบพร้อมด้วยกับมารดาส่วนตัวข้าน่าจะหาราณีให้เจอสามาบอกและโดยไม่ฟังคำตอบเธอเร่งเดินย้อนกลับฝ่าสายน้ำอันดำมืดมองหาและควานมือไปรอบๆปากก็ตะโกนเรียกราณีน้องข้าเจ้าอยู่ที่ไหนสามาร้องเรียกและควานหานางอยู่อย่างนั้นจนสิ้นเรี่ยวแรงเธอร้องไห้โฮยืนอยู่ท่ามกลางกระแสน้ำอันเชี่ยวกรากและเพิ่มระดับขึ้นและด้านหลังวิชยะได้ฝ่าสายน้ำเข้ามาและดึงตัวเธอให้เดินไปกับเขาอย่างต้นไม้ต้นซึ่งพ่อแม่ของเธอได้ขึ้นไปอยู่ก่อนแล้วอย่างปลอดภัยครั้งเวลารุ่งสาง
ระดับน้ำได้ถอยและลดลงหมดแล้วคงเหลือน้ำที่เต็มตลิ่งในแม่น้ำเหมือนเดิมทิ้งความสูญเสียไว้เบื้องหลังคนทั้งหมดลงจากต้นไม้สามาเริ่มต้นออกตามหาราณีอีกครั้งแต่ก็ไม่มีวี่แววร่องรอยอะไรเลยเธอและนางรตีและภัทวัติยเศรษฐีต่างก็ไม่สามารถที่จะกลั้นน้ำตาแห่งความสูญเสียนี้ได้ท่านเศรษฐีได้แต่พร่ำพูดว่าโอ้ราณีโอ้ราณีน้ำตาแห่งความสูญเสียนี้แต่ทำให้ท่านเศรษฐีถึงกับบ่นเพ้อแล้วก็เสียใจอย่างมากถึงมากที่สุดโอ้ราณีเอ้ยนี่ข้าพระเจ้ามาตายหรือนี่ข้าพระเจ้าหนีความตายมาจากโรคระบาดแต่กลับทิ้งให้เจ้าตายกลางน้ำโอ้ราณีแล้วข้าจะมีหน้าไปเจอท่านลุงราเมศพ่อของเจ้าได้อย่างไรท่านเศรษฐีคร่ำครวญจาบันและพระตรีกับสามาก็ร้องไห้โหยหาอาลัยราณีผู้ที่แสนดีเราต้องไปแล้วนะนายท่านวิชยะกล่าวเตือนขึ้นท่านเศรษฐีหันไปมองแล้วพยักหน้ารับและกล่าวเอาล่ะเราจะเดินทางต่อไปเหลืออีกกี่วันล่ะเหลือกี่วันแล้ววิชยะท่านถามอีกแค่3 วันก็ถึงแล้วนายท่านก็ตอบแล้วออกเดินนำทางทันทีจน2 วันผ่านไปทั้งหมดได้เดินทางมาถึงทางแยกแห่งหนึ่งจึงเริ่มมองเห็นบ้านเรือนผู้คนอยู่กันอย่างปราปรายห่างๆราวๆ1 หลังต่อ 2-3 กิโลเมตรและวิชยะก็กล่าวขึ้นว่าพวกเราคงจะต้องแยกกันตรงนี้แล้วแหละนายท่านทางแยกนี้ตรงไปอีกวันเดียวก็จะถึงโกสัมพีส่วนข้าจะไปทางขวาซึ่งตรงไปบ้านของข้าอีก1 วันเช่นกันขอให้พวกท่านปลอดภัยวิชยะกล่าวและได้อำลาแยกตัวหน้าที่ตรงนั้นนั่นเองท่านเศรษฐีกุมมือสามาไว้พร้อมกับกล่าวว่าสามาลูกรักพวกเราใกล้จะถึงโกสัมพีเต็มทนแล้วแค่อีกวันเดียวเท่านั้นเจ้าจงอดทนเข้าไว้นะลูกรักของพ่อเจ้าน่ะคือแก้วตาดวงใจของพ่อและแม่เจ้าจงอดทนจ้าพ่อลูกจะอดทนต่อทุกสรรพสิ่งสามากล่าวกับผู้เป็นพ่อดีแล้วลูกรักตอนนี้เราไม่ได้เป็นเศรษฐีเหมือนเก่าแล้วนะลูกทรัพย์ของเราที่เหลืออยู่บนเกวียนก็ได้จมหายไปกับสายน้ำหมดแล้วเมื่อคืนนี้น่ะเพราะเมื่อโคตัวเดียวที่เหลืออยู่ตอนนี้พวกเราไม่ได้ต่างจากยาจกจะพอจะรับสภาพเช่นนี้ได้หรือไม่สามาท่านเศรษฐีถามได้สิท่านพ่อข้ารับได้ข้ารับสภาพได้ทุกอย่างเพื่อท่านพ่อและท่านแม่สามากล่าวอย่างหมองหม่นเพราะว่าในใจของนางยังคิดถึงราณีอยู่ตลอดเวลาและเช้าวันต่อมาที่หน้าประตูเมืองตรงศาลาพักคนเดินทาง3 พ่อแม่ลูกก็เดินทางมาถึงอย่างอิดโรยเพราะตั้งแต่วันที่โดนน้ำหลากนั้นทั้งหมดยังไม่มีอาหารตกถึงท้องเลยมีเพียงน้ำเปล่าจากลำห้วยข้างทางแค่นั้นที่ได้กินกันตายสภาพของคนทั้ง3ตอนนี้ไม่ได้ต่างจากยาจกเข็นใจดูแล้วช่างน่าเวทนาเป็นยิ่งนักในที่สุดเราก็มาถึงจนได้ภัทวัติยเศรษฐีกล่าวกับลูกและเมียแต่ว่าเราน่ะจะเข้าไปหาโกศกเพื่อนของเราเนี่ยในสภาพนี้ไม่ได้หรอก
ก็คงไม่เชื่อว่าเราคือพัทธวัตยะข้าคิดว่าข้าจะชำระล้างร่างกายแล้วก็เสื้อผ้าก่อนสักวันจะว่าอย่างไรล่ะสามาดีแล้วท่านพ่อดีแล้วถ้าอย่างนั้นวันรุ่งพรุ่งนี้นะพวกเราน่าจะเข้าไปในเมืองลงไปยังเรือนของเขาพวกเจ้าจะว่ายังไงก็ดีแล้วนายท่านนางราตรีผู้เป็นภริยาเอ่ยขึ้นท่านจงไปชำระร่างกายให้สบายเนื้อสบายตัวที่แม่น้ำเล็กๆตรงนั้นเถิดข้าได้ยินมาว่าท่านโกศกเศรษฐีเพื่อนของท่านน่ะเขาตั้งโรงทานอยู่ใกล้ๆประตูเมืองไม่ใช่หรือทำไมเราไม่ให้สามาลูกสาวของเราไปรับทานแจกที่เขาทำเอามาให้พวกเราล่ะข้าจะไปเองก็คงไม่ไหวข้าเหนื่อยเต็มทนนางราตรีกล่าวท่านเศรษฐีชะงักแล้วรำพึงจริงสิโคศกน่ะก็แจกทานทุกวันดีล่ะวันนี้น่ะเราไม่อดตายแล้วลูกเราไม่อดอาหารแล้วสามาลูกพ่อเจ้ามีความละอายไหมที่ต้องไปรับแจกทานนั่นเศรษฐีถามลูกสาวข้าทำได้ท่านพ่อข้าทำได้สามากล่าวอย่างเด็ดเดี่ยวแล้วเดินออกจากศาลาตรงเข้าไปยังสถานแจกทานที่ตั้งอยู่ไม่ไกลมากนักได้ยินเสียงอื้ออึงแว่วมาตามลมเป็นระยะนั่นเศรษฐียืนมองดูสามาลูกสาวคนเดียวของเขาอย่างรันทดและสงสารจับใจก่อนที่จะเดินไปยังท่าน้ำที่อยู่ไม่ไกลสามาได้เดินทางมาถึงโรงทานของโคสกเศรษฐีหรือโคศกเศรษฐีซึ่งเขาได้ให้ลูกน้องคนสนิทก็คือมิตรกดุมพีได้ดูแลทุกอย่างเรื่องการทำทานแทนเขาและเมื่อมาถึงสามาได้เห็นความวุ่นวายแห่งการแย่งกันรับอาหารของเหล่ายาจกและขอทานและคนยากไร้ทั้งปวงรอนรอจนกระทั่งคนเบาบางลงจนสามารถแทรกตัวเข้าไปได้จึงถึงคิวของนางในที่สุดเอาล่ะสาวน้อยเจ้าจะรับอาหารกี่ส่วนล่ะมิตรกระดุมพีถามขึ้นมือก็ม่วนอยู่กับการตักอาหารใส่ภาชนะ3 ส่วนเจ้าค่ะได้เอาล่ะนี่คือของเจ้านะ3 ส่วนมิตรกระดุมพีกล่าวพลางมองหน้าของสามาอย่างแปลกใจเพราะดูหน้าตาผิวพรรณแล้วไม่น่าจะเป็นขอทานหรือว่ายาจกได้เลยสามากลับมาถึงศาลานอกเมืองก็เป็นเวลาเกือบเที่ยงท่านเศรษฐีและภริยาได้รออยู่อย่างกระวนกระวายใจทำไมมาช้านักล่ะลูกถึงได้กลับมาเอาเวลานี้นะเศรษฐีถามอย่างเป็นห่วงและหิวเป็นกำลังเรื่องมันเป็นอย่างนี้จ้ะพ่อสามากล่าวและเล่าเรื่องราวแห่งการไม่เป็นระเบียบให้ฟังพร้อมทั้งยื่นอาหารให้กับพ่อและแม่ท่านพ่อกับท่านแม่จงกินเถอะข้าน่ะยังไม่หิวสามากล่าวพลางยื่นส่วนของตนให้กับบิดาและนางรัตตีก็ได้ยื่นส่วนของนางให้กับพัทธะเช่นกันท่านจงกินให้อิ่มเถิดท่านพี่ผู้เป็นที่รักและที่พึ่งของข้านางรัตตีกล่าวไม่หรอกพวกเจ้าจงกินด้วยกันกับเราท่านเศรษฐีกล่าวและยื่นอาหารคืนให้ทั้ง 2ทั้ง 3เริ่มกินอาหารมื้อแรกในระยะเวลา3 วันที่ไม่ได้กินอะไรเลยสามากินได้หน่อยหนึ่งแค่2-3 คำก็ยื่นอาหารให้กับบิดาพรางกล่าวว่าท่านพ่อข้าอิ่มแล้วท่านจงรับส่วนของข้าไปเถิดและนางรัตตีก็ทำเช่นเดียวกับลูกสาวเศรษฐีตกยากมองลูกเมียแล้ว
น้ำตาของเขาก็ไหลออกมาเป็นทางเขารับส่วนแบ่งทั้งสองนั้นนางกินด้วยความหิวโหยเพราะว่าโดยปกติพัทธะเป็นคนร่างใหญ่ก็กินมากมาแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาหิวมากเหลือเกินหิวจนลืมความละอายที่เอาส่วนแบ่งของลูกเมียมากินก็กินอย่างรวดเร็วแทบจะไม่ได้เคี้ยวสามาและรตีร้องมองพัทธะอย่างสงสารและเมื่ออาหารคำสุดท้ายได้ล่วงผ่านลำคอเข้าไปพัทธะก็รู้สึกแน่นและอึดอัดไปทั้งตัวก็ร้องขอน้ำสามาลูกเอาน้ำมาให้พ่อทีพ่อจุกเหลือเกินลูกจุกในท้องเหลือเกินนี่จ้าท่านพ่อนี่จ้าน้ำสามารีบส่งน้ำให้กับบิดาอย่างตกใจพัทธวติยะรีบดื่มน้ำเข้าไปเพื่อหวังให้อาหารที่แน่นอยู่นั้นได้ย่อยลงกระเพาะอย่างง่ายแต่เขาคิดผิดซะแล้วน้ำนั่นกราบยิ่งทำให้แน่นยิ่งขึ้นเขาตาเหลือกค้างมือกุมที่ท้องอย่างเจ็บปวดและทรมานในตาของเขามองมาที่ลูกและเมียอย่างห่วงใยและอาลัยและสุดท้ายเขาสิ้นใจลงอย่างทรมานโอ้ท่านพี่รตีวินร้องออกมาในขณะที่สามานั้นได้เป็นลมล้มพับลงโดยมีคนที่อยู่ในละแวกนั้นได้เข้ามาช่วยเหลือและเป็นธุระในเรื่องศพจนผ่านไปได้ด้วยดีในเย็นวันนั้นแต่ทั้งสามาและรตีต่างก็กอดกันร้องไห้จนหลับไปด้วยความหิวความอ่อนเพลียในย่ำค่ำของวันนั้นที่ศาลาริมทางนั่นเองในวันรุ่งขึ้นสามารีบตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะไปรับทานจากโรงทานให้ได้เร็วๆกว่าเมื่อวานแต่เมื่อไปถึงเธอก็ยังช้ากว่าหลายคนและเมื่อถึงคิวของเธอท่านมิตรกระดุมพีก็ถามเจ้าจะรับกี่ส่วน2 ส่วนเจ้าค่ะมิตรกระดุมพีจัดให้2 ส่วนพร้อมกับมองหน้าเธอเขาจำเธอได้เพราะมีลักษณะไม่เหมือนคนอื่นเขาคิดอะไรอยู่เงียบๆจนเธอเดินลับสายตาไปในที่สุดสามารับอาหารมาถึงศาลาก็เป็นเวลาที่นางรตีก็ได้กลับจากท่าน้ำพอดีโอ้วันนี้น่าจะกลับมาไวนะลูกนางกล่าวจ้าแม่วันนี้น่ะลูกไปไวขึ้นแต่ก็ยังช้ากว่าหลายคนนี่จ้าท่านแม่อาหารของท่านจงกินเถิดแล้วสามาก็ส่งอาหารทั้ง2 ส่วนนั้นให้กับมารดาเจ้าจงกินด้วยกันเถิดสามาสิจงกินเถิดนางยื่นส่วนของสามากลับคืนให้สามากินได้2-3 คำก็ยื่นกลับให้มารดาพลางบอกว่าลูกไม่ค่อยหิวดอกท่านแม่กินเถอะแม่ไม่ค่อยสบายต้องกินเยอะๆว่าแล้วสามาก็ค่อยๆประคองให้มารดาได้กินอย่างสะดวกนางรตีกินอย่างโหยหิวเพราะว่าเมื่อวานนั้นนางก็ได้กินแค่2-3 คำแค่นั้นพอนางกินจนแทบจะลืมเคี้ยวและเมื่อนางขอน้ำดื่มจากสามาอาการของนางก็แทบไม่ต่างจากพัทธสามีโอ้สามานี่แม่เป็นอะไรไปนี่แม่ไม่หายใจไม่ออกเลยลูกช่วยด้วยช่วยแม่ด้วยนางรตีทุรนทุรายด้วยความอึดอัดและแน่นท้องเพราะอาหารย่อยไม่ทันและรับไม่ได้เพราะไม่ได้กินอะไรมานาน
พอมากินก็กินเข้าไปมากจนร่างกายปรับไม่ทันนางรู้สึกเหมือนจะเป็นลมใจวิววิวและหายใจติดขัดในหูของนางได้ยินเสียงเรียกแว่วๆเหมือนดังมาจากที่แสนไกลและก็มองเห็นพัทธวัติยะสามีที่น่าสงสารของนางยืนอยู่ใกล้ๆนางเอื้อมมือไปกุมมือเขาไว้ในอากาศพร้อมกับสุดตัวลงสุดพวกสิ้นลมหายใจทันทีสามากรีดร้องขึ้นอย่างตระหนกและตกใจจนยาจกวานิพกที่อยู่หน้าที่นั้นต่างกรูกันเข้ามาดูและแล้วเหตุการณ์ก็ซ้ำรอยเดิมร่างของนางรตีได้ถูกนำไปเผาณท่าน้ำในวันนั้นนั่นเองและบัดนี้สามาสาวน้อยได้นั่งและร้องไห้ออกมาอย่างโหยให้และโดดเดี่ยวอนิจจาเด็กน้อยวัย16 ปีกลับต้องมาเผชิญกับชะตาชีวิตที่แสนจะพลิกผันได้ถึงเพียงนี้เธอรู้สึกสิ้นแล้วทุกอย่างสิ้นแล้วทุกสิ่งและมันไม่มีประโยชน์ใดๆที่จะมีชีวิตอยู่อีกต่อไปสามาตัดสินใจเดินตรงไปที่ท่าน้ำเพื่อที่จะจบชีวิตตัวเองในแม่น้ำคงคาแห่งนั้นและเมื่อเธอก้าวลงจากศาลาแห่งนั้นหูของเธอก็ได้ยินเสียงเรียกแว่วมาจากด้านหลังนั่นสามาใช่หรือนั่นสามาเหลียวขวับไปดูอย่างแปลกใจและสิ่งที่เธอได้เห็นก็คือร่างของพระอนิรุตผู้ที่เธอเคยนิมนต์ให้ไปรับอาหารที่เรือนของเธอนั่นเองสามาดีใจมากเธอร้องไห้โฮแล้วก้มลงกระทำการอันชุลีแล้วก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับท่านอนิรุตได้ฟังท่านอนิรุตรับฟังอย่างสงบจนจบท่านถอนหายใจเบาๆแล้วกล่าวขึ้นว่าสามาเจ้าฟังให้ดีนะแล้วก็คิดตามให้ดีสรรพสิ่งในโลกนี้น่ะไม่มีความเที่ยงแท้และแน่นอนและไม่มีอะไรที่มันเป็นของเราทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมาจากธรรมชาติและมันก็จะกลับไปสู่ธรรมชาติเมื่อถึงเวลาของมันเจ้าจงจำไว้ให้มั่นว่าทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปไม่มียกเว้นแม้แต่สิ่งใดเอาละสามาเจ้าจงมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นเถิดและนับตั้งแต่พรุ่งนี้ยามเย็นเป็นต้นไปเจ้าจะพ้นจากความลำบากเจ้าจะพ้นจากความลำบากจำเอาไว้จงจำเอาไว้ท่านอนิรุตกล่าวอย่างหนักแน่นพร้อมทั้งขอตัวออกเดินทางต่อไปท่านบอกว่าท่านต้องไปยังเมืองอุเชนีแล้วจะไปสาวัตถีเพื่อไปเข้าเฝ้าองค์พระศาสดาสุดท้ายท่านได้บอกว่าเราจะได้เจอกันอีกแน่นอนสามาเมื่อองค์พระศาสดาเสด็จมาโกสัมพีและในขบวนนั้นย่อมมีเราอยู่ด้วยอย่างแน่แท้ท่านกล่าวแล้วอำลาจากไปและเรื่องราวของพระนางสามาวตีหรือว่าสามาวดีก็ได้จบลงแล้วในตอนที่1นะครับพอที่จะสร้างความสุขสร้างความบันเทิงและก็เสริมด้วยความรู้ให้กับท่านได้บ้างแล้วโปรดช่วยกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้กับช่องด้วยนะครับ
จะได้เป็นกำลังใจให้กับช่อง ได้ผลิตผลงานใหม่ๆออกมาอีกเรื่อยๆช่องนี้เป็นช่องน้องใหม่หากมีข้อผิดพลาดใดๆแอดมินขอน้อมรับคำติชมไว้ด้วยใจ เพื่อนำไปปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังนะครับและคอยโปรดติดตามตอนที่ 2เร็วๆนี้นะครับท่านเรื่องพระนางสามาวตีผู้อาภัพและน่าสงสารที่สุดจึงมีที่มาในพุทธประวัตินั่นเองขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังนะครับสวัสดีมีความสุขทุกท่านแล้วพบกันใหม่ครับ